สวัสดีครับวันนี้เราลงมาจับปลากันนะครับหน้าฝายนะครับมาการ3 หนุ่มโดยสงบนั่นพี่จูลงน้ำไปแล้วบอกแล้วอย่าทำหน้าฝายเราอยู่หน้าฝายนะครับวันนี้แดดร้อนนะครับอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เลยออกมาตกปลาตกปลาวะมาหวานแหจับปลานะครับนี่ดูซิจะได้ตัวไหมวันนี้เดี๋ยวลงไปจับด้วยกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคอมเมนต์คนละ1คิดว่าน่าจะมีตัวไหมวันนี้นี่3 โลขึ้นอะไรกะไว้ก่อนเลย3 โลขึ้นทั้งหมดนะโอ้ ไปดูกันเลยครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าเดินลงไปนะครับหมายของเราก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับคนโยนแหงจริงครับโอ้คนโยนแหงดูครับ2 พี่น้องกำลังทำอะไรมีปลาไหมวันนี้เนี่ยจะได้ตัวไหมเนี่ยอันเราชัวร์จะหนูซิดนั่นโอ้ยโดนเล็กเว้ยโดนเล็กว่ะนี่ครับหอยจุกโอ้ใหญ่มากไม่ได้ปลาก็เนี่ยครับงมหอยนี่แหละครับแต่คาดว่าน่าจะมีตัวนะครับปลาเนี่ยแต่เราแค่เอามันไม่ได้จับมันไม่ได้นะครับคาดว่าน่าจะมีอยู่วันนี้น่าจะ75 ตัวนี่น่าจะได้อยู่นะครับไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็นับหมดนะครับถ้าเป็นปลาตอนนี้ได้มาแล้วตัวหนึ่งเอาโยนไปอีกอะตอดแหก่อนอีกอะฮะอันนี้โดน2 แผลแล้วเบย3 แผลแล้วเบยนั่นงมตามซอกหินอะนกขาถ่ายไงโอ้ไอ้โจโอ้อยู่มองนี่มันได้เนี่ยเลี้ยงทางเราใช่ไหมเนี่ยต่อสะดุ้งหมดเว้ยไอ้กดไปไหนหมดวะโอ้ยนี่เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูโอ้โดดทำแล้วมันอยู่ในนี่นั่นเนาะโอ้หอยจุกแล้วก็มีเหล็กด้วยนะครับตอนนี้โอ้ไซส์สวยๆเลยมันนั้นเนี่ยมันมุดแล้วก็โดดอ่ะมุดออกจากหินแล้วเอาใส่ลงจัดไปปลาสร้อยปลากดหายไปในหมดแล้วครับเนี่ยปลาลูกผู้ชิดตัวจืมยังปลาสร้อยอ่ะโอ้ไปเลยอ่ะจะได้ตัวไหมเนี่ยเนี่ยปรากฏเนี่ยมาตามหาปรากฏนั่นเนี่ยไม่ได้ปรากฏเราจะไม่กลับนะครับต้องได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีต้องได้เห็นหน้ามันวันนี้ไม่งั้นไม่ยอมเอาออกเลยเอาก็ออกเดี๋ยวต่อตะบนนะกันรถแดงจ้ะเนี่ยอะไรจ้าเนี่ยเถอะเขาอยู่เนี่ยปรากฏกะเล่อ้าวนี่เบื่อเหี้ยใส่เลยคุ้มใจขนาดนั้นเลยกะต่อแหกแตกที่นี่จริงไปล่ะไปงมกันไปเจ้างูเข้าไปเอาคือมากกว่าตายนะกันเนี่ยกันแล้วย่ำตายนี่ฟื้นเลยถ้าปลามันนี่ว่าย่ำฟื้นเลยที่มันไปไผ่ผมหูอีกโทรศัพท์ก็ลืมหมด2 พี่น้องทำไมมึงเป็นแบบนี้ที่บอกเลยอันนี้ก็น้อยใจกันนะช่วงนี้มีไผ่จวนมาวะเดี๋ยวหานี่มาทำคลิปแต่ละคลิปดิแม่งกูว่านะอ้าวยศสอง
món là bảo đồ có dễ phó đỡ dễ mà nhiều hả? hảอยู่เถอะๆนะครับเอามาแล้วเอามาพอแล้วออกมา2 ตัวฮะแล้วโธ่ม่วนขนาดนี้ นี่มันเนี่ยป่าอย่างลูกมีควายก็ตักกินมันเตะกี่ป่า ไปเที่ยวหาอะไรมาเที่ยวหาสาวหมออีกเหรออากาศเต้อันนี้ถึงน้ำมันน้ำมันลางงานยาหลัดเลย ใครว่าขึ้นมาสามเนี่ย ไอ้น่ะกะจักรผมไม่ยังข้าวเราเต็มมือดีแล้วล่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช็อตเดียวมาสิตัวrồi thì chim nó đấy thì rất dễ mọi người còn gì là đó khu này hát đàn đấy rồi hả anh có nữa 이거 뭐 엄청 나다 너무. 민지. 그다음에 길을 떠오르는 것 같아요. 이거 알라. 봄잘 가나 끈. 얼른 미야 그네 집어서.ไปช่องเลยจะเจ๊หนูบ่อยนี่แหละต้องเผื่อมึงว่าที่ป้อมเดี๋ยวยังไงมันเดี๋ยวยังก็ต้องลวดดาวแล้วมึงเนาะเจ็ดโดยแม่ตัวละจังละดึงขึ้นมาพอแล้วดึงพอแล้วติดพอแล้วตั้งนี่จะมีตัวไหมตอนนั้นก็ย้อนแหมันพูดได้ก็มันได้ขีดแล้วก็นั่งลงมันแจ๊กอะเขาขนาดตะเกียบมันแจ๊กอะดูว่าปลาล้วนเลยกัดตู้ซ่อนแล้วก็ดอนะครับขี้โม่ขนาดเบอร์เฮ้ยจะได้ตัวไหมเนี่ยวันเนี้ยปลากดอ่ะเดี๋ยวไปลุยตีน้ำลึกที่พูดนะกัน
เฮ้ยช่วยด้วยแม่เฮ้ยมีให้หน่อยไอ้สินั่นน่ะมีที่นั่นน่ะเฮ้ยจูเอาเลยมี2 ตัวพวกไหนมันตัวตะลุมพันผมก็จะมองเขาดูไม่รอดสิพี่เพื่อนน่ะมีใจกะมึงเอ้ยจริงมึงใส่ไปจะเข้าไหมตะเพศสมัยมีกับไซส์นี่เนาะจับปลาหน้าไฟกันครับผมโอ้โหหน้าไฟส่วนตรงนี้ก็จะเดินได้แบบชิวๆหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างนี้เป็นพื้นปูนนะครับฮะไหนโอ้ได้ปรากฏแล้วครับโอ้โหได้เห็นหน้าตาปรากฏแล้วนี่อย่าท่าอะไรผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆลำบากลำบนเหลือเกินกว่าจะได้ตัวหนึ่งลองที่มุมท่านอ่ะเพื่อมินอย่างว่าแต่ละหลอมนี่ฮะไอ้ซิดปลาอย่างปลาลิ้มเฮ้ยไหนนั่นแหละอันนี้จับนอกเปล่านะครับนอกแหกันนอกเปล่าอ่ะnó đến nồi nhá chị cũng nhớ chứ nhỉ đấy nó chạy gì chạy ra khả năng cơ đấy để cho chơi đồ mẹ nó cái chơi chỉ biết vùng mới này đó một chế độ cái 나 그까지 뭐 루이 줘야 돼.ขนาดดึงขึ้นมาจ้ากับละหันนี่ปากมันอีเอ้ยนะครับอีเอ้ยได้แบบงง
คนอื่นเขาท้อแท้หมดแล้วเหลือพี่สิทธิ์คนเดียวครับไม่ท้อแท้หวังจะเอาปลาให้ได้ เพื่อที่จะได้ไปฝากเมียจะได้ไม่ต้องด่าเวลาออกจากบ้านนะครับเอาโชว์สักทีนึงสิเอานอนในน้ำเงี้ยนี่ฮะเดี๋ยวอ้วกโอ้เอาปลาสร้อยกันโอ้ยทำดูดิเนี่ยก่อนกลับนะครับมีไหมเด็ดนะครับลองดูซิว่าจะมีตัวไหมจะลากนะครับเดี๋ยวให้พี่ซีดกับพี่จูเขา2 คนลากนะครับ จิตเจ้าเกิดเล่นหนูซีดถึงก่อนนี่ฮะไอ้จูใส่เกลือผ้าใบโลเอาเกลือไว้นี่ก่อนงานร่วมมันตาเอา บ้าเราบอกบ้าบิวเหรอตุ๊เชื่อมากันยังโลนี่เราเพียกขนาดดิไล่ปลาครับไล่ปลาฮะใจโลนั่นปอแม่ตัวนั้นใจโลอะไรมีรูนไว้เฮ้ยก็เห็นไปสลุนไปคว้างอีกสิฮะเอาลงแล้วเหรอเอาผมบอกว่าจะบอกว่าเฮ้ยมาถึงตีก็กล้วยที่ฮั่นลวกมันได้กะnhớ luôn nữa đút hả đút chuyện em bằng à đút chắc cơ đút cũng chuyện em bằngตัวใหญ่ขนาดนี้โจกขึ้นมาโอ้ตัวใหญ่เลยนะเนี่ยป้าโอ้ตัวใหญ่ล้ำกันเลยปลาดูดอุ้ยสอยงามๆเลยเล็บก็ดำหมดแล้วครับเมื่อกี้งมหอยฮะโอ้เข้าอยู่เลยนี่หมายเด็ดอย่าไปมองข้ามเดี๋ยวโอเคเข้ามาก่อนเอาออกก่อนเด้อมีแต้มวันนี้หมายที่ทุกคนมองข้ามนะครับโอ้เข้าไปได้ปะมาดูเนี่ยพี่ไปก่อนไปก่อนเอาอะkhông mong thì không mong chịu nhỉ bữa bảo bữa giờ chứ mà không là thế có đây tắmน้ำพริก จะไปมาอ้วกกับกำอุ้นในช่องด้วยเนี่ยวัดโถใส่โลเลยกันนี่โอ้โหเท่หรอเราดูปลาดูกันนะฮะปลาดูเท่ดูขึ้นแล้วดูขึ้นแล้ว
เหี้ยหาที่ผมเลย ก็สิถึงนั้นนะ สรุปผลงานนะครับโอ้โหกลับมาถึงบ้านแล้ว ไอ้เนี่ยแหละหน้าจอ โถ่คืออะไรวะเนี่ยอู้เผากินนะกะ อร่อยนะนี่เนี่ย ได้หอยเยอะเลยครับอื้อหือโอเค คลิปหน้าจะไปทำอะไรก็ ที่หัวอยู่ ลองรู้กันดู เดี๋ยวเทเถอะ